กล่าวถึงเมืองยโสธรปุระเมื่อคราวผลัดแผ่นดินกษัตริย์พระองค์เดิมได้เสด็จสวรรคตองค์รัชทายาทจึงได้คิดจะเตรียมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพให้สมพระเกียรติอย่างที่สุดองค์รัชทายาทจึงได้มีคำสั่งให้เกณฑ์ไพร่พลออกไปตัดไม้ในป่าเพื่อนำมาใช้ก่อสร้างพระเมรุมาตรซึ่งการเกณฑ์คนงานในครั้งนั้นคนงานทุกคนต่างก็ต้องตรากตรำทำงานหนักเพื่อให้ได้ไม้ที่มีคุณภาพตรงตามที่ราชสำนักต้องการสร้างความเหน็ดเหนื่อยให้กับคนงานทุกคนอย่างที่สุดแต่ก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงหนีงานได้เพราะทุกคนต่างกลัวจะโดนจับมาลงโทษจึงต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปกระทั่งได้มีชายคนหนึ่งในกลุ่มคนงานนั้นปรากฏความสามารถพิเศษคือมีพละกำลังอันมากมายเหลือล้นเหล่าคนงานที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานให้กับทางราชสำนักต่างพากันมายกย่องชายผู้นั้นและบอกกับเขาเจ้ามีพละกำลังมากมายถึงเพียงนี้เจ้าจงมาเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่เถิดและถ้าได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เมื่อใดก็อย่าได้เกณฑ์ไพร่พลออกมาทำงานหนักอย่างที่พวกเราโดนกระทำเลยเมื่อชายผู้นั้นได้ฟังก็เห็นจริงดังคำของเหล่าคนงานเขาจึงไปตัดเอาไม้ทะยุงใหญ่มาทำกระบองเป็นอาวุธเพื่อที่จะไปชิงบัลลังก์จากองค์รัชทายาทและชักชวนหมู่คนงานเหล่านั้นให้ออกไปต่อสู้ด้วยกันเพื่อให้พ้นจากการโดนเกณฑ์เป็นทาสใช้แรงงานเช่นนี้จากนั้นชายหนุ่มก็พาพลพรรคเดินทางไปยังเมืองหลวงที่กำลังเตรียมงานถวายพระเพลิงพวกเขาเข้าตีฝ่าเหล่าทหารทั้งหลายจนแตกพ่ายจากนั้นก็ตรงไปยังภายในพระราชวังฝ่ายองค์รัชทายาทนั้นพอเห็นว่าคนงานจำนวนมากพากันลุกฮือและเดินทางมาที่วังด้วยท่าทีที่ฮึกเหิมส่งเสียงโห่ร้องดังกึกก้องไปทั่วเขาก็มีอาการตกใจและหัวใจวายจนสิ้นชีวิตด้านพระญาติพระวงศ์ทั้งหลายที่เป็นผู้หญิงหรือชายที่ยังเป็นเด็กต่างก็พากันหลบลี้หนีเข้าไปอยู่ในป่าเสียหมดสิ้นไม่มีใครในวังเลยทำให้ชายหนุ่มได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ครองเมืองต่อไปและหมู่ชนทั้งหลายก็เรียกขานนามของกษัตริย์องค์ใหม่ว่าพระยาตะบองทยุงตามอาวุธที่เขาได้ใช้นั่นเองพระยาตะบองทยุงได้ปกครองบ้านเมืองต่อมาโดยไม่เคยลืมคำพูดที่เคยลั่นวาจาไว้กับหมู่ไพร่พลว่าจะปกครองบ้านเมืองเป็นอย่างดีให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขและจะไม่เกณฑ์ไพร่พลให้ออกไปทำงานจนเหน็ดเหนื่อยแทบล้มตายเหมือนที่เขาเคยโดนมาแล้วประชาชนจึงใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขสืบมาทว่าหลายปีผ่านไปพระยาตะบองทยุงก็ยังไม่มีทายาทสืบราชบัลลังก์พระองค์จึงได้ให้โหราจารย์มาทำนายทายทักถึงเรื่องของรัชทายาทจงทำนายมาว่าเราจะมีรัชทายาทหรือไม่โหราจารย์ไม่ได้เอ่ยคำถึงรัชทายาทออกมาแต่มีสีหน้าเคร่งเครียดจึงถูกพระยาตะบองทยุงคาดคั้นให้พูดออกมาจงทำนายออกมาท่านโหราจารย์ข้าแต่พระองค์หลังจากนี้เป็นเวลา7 ปี7 เดือน7 วันจะมีเด็กชายผู้มีบุญมากมาเกิดในแผ่นดินของพระองค์พะยะค่ะและคนผู้นั้นจะมาปกครองบ้านเมืองต่อจากพระองค์เมื่อได้ฟังคำของโหราจารย์พระยาตะบองทยุงก็คิดหนักเพราะโหราจารย์ไม่ได้เอ่ยถึงรัชทายาทของพระองค์แต่กลับเอ่ยถึงเด็กชายที่มีบุญนั่นย่อมหมายความว่าเด็กชายคนนั้นไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของพระองค์อย่างแน่นอนพระยาตะบองทยุงกลัวว่าเด็กคนนั้นจะมาแย่งชิงราชสมบัติไปจากพระองค์และหลังจากที่ทรงคิดไตร่ตรองดีแล้วก็ออกคำสั่งกับเหล่าทหารและเสนาอมาตย์ทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายจงฟังเราพวกเจ้าจงเร่งไปตรวจตาให้ทั่วเมืองว่าบัดนี้มีหญิงคนใดตั้งท้องบ้างหากพบเห็นว่าหญิงคนใดตั้งท้องก็ให้จับมาเสียให้หมดจากนั้นก็ให้ก่อกองไฟใหญ่และจงเอาพวกนางโยนเข้ากองไฟนั้นไปเสียอย่าให้ใครรอดชีวิตทั้งแม่และลูกแม้จะเป็นคำสั่งที่โหดร้ายแต่เหล่าทหารก็ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งนั้นทุกคนออกไปตระเวนตรวจดูจนทั่วแผ่นดินและจับเอาเหล่าหญิงตั้งท้องมาคุมขังไว้
จากนั้นก็ได้ทำการก่อกองไฟใหญ่ดังคำสั่งของพระยาตะบองทยุงแล้วโยนพวกนางเข้าไปในกองไฟทว่าหนึ่งในหญิงท้องแก่นั้นมีเด็กที่มีบุญอยู่ในครรภ์ของนางเมื่อนางถูกโยนเข้ากองไฟเด็กผู้นั้นก็กระเด็นออกมาจากท้องของนางแต่กระนั้นก็ยังถูกเปลวไฟไหม้ลามเลียไปทั้งแขนและขาของทารกน้อยร่างของทารกนั้นกระเด็นออกไปไกลจากวังมากและมาหล่นอยู่ที่หน้ากุฏิของหลวงตาในวัดแห่งหนึ่งหลวงตาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ก็เดินออกมาดูจึงได้เห็นเด็กทารกที่แขนขาถูกไฟไหม้จนเป็นแผลใหญ่พุพองน่าเวทนาเป็นอย่างยิ่งเจ้าหนูน้อยเอ๋ยเจ้ามาแต่ไหนกันดูสิแขนขามีแต่แผลเต็มไปหมดช่างน่าสงสารนักเอาเถอะข้าจะเลี้ยงดูเจ้าไว้เองเพราะเชื่อว่าเจ้ายังพอมีบุญอยู่บ้างไม่อย่างนั้นคงไม่มีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้ทั้งที่แผลเต็มตัวอย่างนี้หรอกหนาแล้วหลังจากนั้นหลวงตาก็เลี้ยงดูเด็กน้อยเป็นอย่างดีสอนสั่งให้มีความรู้ในทุกแขนงแต่ทว่าด้วยผลจากการถูกไฟลวกจนเกือบทั่วทั้งตัวตั้งแต่เด็กทำให้นิ้วมือของเขาติดกันไปหมดแขนไม่ปกติขาก็พิการเดินไม่ได้จะไปไหนก็ต้องค่อยๆนั่งกระเถิบไปเท่านั้นแต่เขาก็เป็นเด็กที่มีหน้าตาน่ารักและน่าเอ็นดูเป็นอย่างยิ่งการเวลาผ่านไปเรื่อยๆพระยาตะบองทยุงก็ยังคงสั่งให้ทหารไปจับคนท้องมาเผาไฟเหมือนเดิมเพราะไม่ต้องการให้เด็กคนใดมาเกิดรัชสมัยของพระองค์ก็ดำเนินมายาวนานจนเกือบครบ7 ปี7 เดือนและ7 วันแล้วอันเป็นกำหนดที่พระยาตะบองทยุงหวาดหวั่นเป็นอย่างมากแต่กระนั้นพระองค์ก็ยังเชื่อว่าคงไม่มีเด็กคนใดหลุดรอดพ้นจากสายตาของพระองค์ไปได้อย่างแน่นอนทว่าข่าวลือเรื่องที่พระยาตะบองทยุงหวาดหวั่นเวลา7 ปี7 เดือน7 วันและเด็กชายผู้มีบุญมากที่จะมาเกิดในแถบตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศอีสานนี้ก็เริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆผู้คนในอาณาจักรของพระองค์ต่างก็กระซิบกระซาบกันถึงเรื่องนี้บางก็ว่าอยากให้ถึงวันนี้เร็วๆเพราะโกรธแค้นที่พระองค์สั่งฆ่าหญิงท้องและลูกในท้องของพวกนางไปมากมายเพียงเพื่อจะค้ำบัลลังก์ของพระองค์ให้มั่นคงต่อไปไม่ให้มีใครมาโค่นล้มได้จนกระทั่งครบเวลา7 ปี7 เดือน7 วันทุกคนต่างก็พากันพูดถึงเรื่องนี้หนาหูมากขึ้นเด็กน้อยพิการที่อยู่กับหลวงตาในวัดก็พยายามจะเข้าไปในเมืองให้ได้เพื่อจะไปดูหน้าตาของคนมีบุญที่จะมาปราบพญาตะบองทยุงแต่เขาเข้าไปยังไม่ถึงในเมืองนั่นก็เป็นเพราะความพิกลพิการของตนเองที่จะต้องค่อยๆกระเถิบกระถัดไประหว่างนั้นเองพระอินทร์ก็รู้แล้วว่าเขาคือผู้มีบุญพระอินทร์จึงได้แปลงกายเป็นชายแก่สะพายย่ามกับจูงม้าเดินเข้ามาหาเด็กชายหนูน้อยเอ๋ยตาจะต้องรีบไปธุระสักหน่อยตาขอฝากย่ามนี้ไว้กับเจ้าหน่อยจะได้ไหมในย่ามนั้นมีอาหารหากเจ้าหิวก็จงกินได้เลยถือเป็นค่าตอบแทนที่เจ้าช่วยตานะอ้อนี่สายบังเหียนม้าของตาขอฝากม้ากับเจ้าไว้ด้วยก็แล้วกันได้ขอรับท่านตาเด็กชายตอบออกไปด้วยความสุภาพและรับสายบังเหียนคล้องม้ามาถือไว้จากนั้นตาคนแปลกหน้าก็เดินจากไปเด็กน้อยนั่งรอตาอยู่นานแต่ก็ไม่กลับมาสักทีท้องก็เริ่มหิวเขาจึงเปิดย่ามออกแล้วเจอข้าวก้อนหนึ่งด้วยความพิการจะถือสายบังเหียนม้าไปด้วยหยิบอาหารมากินไปด้วยก็แสนลำบากเด็กชายจึงเอาสายบังเหียนม้ามาคล้องแขนตนไว้แล้วหยิบข้าวออกมากินเมื่อกินข้าวไปได้เพียงแค่คำเดียวจู่ๆก็เกิดเรื่องประหลาดมหัศจรรย์ขึ้นเพราะนิ้วมือที่ติดกันนั้นได้หายเป็นปกติแขนที่หงิกงอเพราะไฟไหม้ก็กลับกลายมาเป็นแขนปกติเช่นเดียวกันกับขาที่ก่อนหน้านี้ต้องนั่งพับเพียบกระเถิบไปไหนมาไหนตอนนี้ก็แข็งแรงเหมือนกับเด็กปกติทั่วไปแล้วและสามารถลุกขึ้นเดินเหิน
วิ่งเล่นได้เช่นคนอื่นๆเด็กชายดีใจเป็นอย่างมากเขาพยายามมองหาชายแก่เพราะเชื่อว่าชายผู้นั้นคือผู้วิเศษที่มาช่วยเขาเอาไว้ทว่าก็ไม่เห็นวี่แววของตาคนนั้นเลยเขาจึงคิดต่อไปว่าตาอาจจะมอบทุกอย่างนี้ให้แก่เขาเมื่อค้นดูในย่ามอีกครั้งก็พบน้ำมันทาตัวและเสื้อผ้าอาภรณ์กับเครื่องประดับที่มีค่าราวกับเครื่องทรงของกษัตริย์เด็กน้อยจึงได้ใช้น้ำมันนั้นทาทั่วตัวแล้วก็ปรากฏว่าผิวพรรณผ่องใสมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อสวมใส่เครื่องแต่งกายและเครื่องประดับแล้วยิ่งทำให้เขาดูเหมือนลูกหลานของกษัตริย์ก็ไม่ปานแล้วเจ้าล่ะเจ้าทำอะไรได้บ้างเด็กชายเอ่ยถามเมื่อลูบตัวเจ้าม้าตัวนั้นม้าที่มีรูปร่างลักษณะงามได้ส่งเสียงร้องตอบเขาเหมือนกับว่ามันฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องทำให้เด็กชายพึงพอใจเป็นอย่างมากเขาขึ้นขี่หลังมันแล้วกระตุกบังเหียนให้มันออกวิ่งแต่มันกลับพาเขาเหาะขึ้นไปบนอากาศนั่นยิ่งทำให้เด็กชายพอใจมากกว่าเดิมอีกจากนั้นม้าวิเศษก็พาเด็กชายเหาะไปที่พระราชวังซึ่งในขณะนั้นได้มีฝูงชนมากมายมารออยู่หน้าพระราชวังเพื่อจะรอดูว่าวันนี้จะมีผู้มีบุญมาปรากฏตัวหรือไม่ครั้นพอฝูงชนเหล่านั้นมองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็เห็นเด็กชายที่มีรูปร่างลักษณะดีสวมใส่ชุดอาภรณ์อันมีค่าทุกคนจึงส่งเสียงฮือฮากันไปจนทั่วนั่นไงผู้มีบุญมาแล้วผู้มีบุญปรากฏตัวแล้วเสียงร้องกล่าวขานถึงผู้มีบุญนั้นดังไปจนถึงด้านในพระราชวังพระยาตะบองทยุงก็รีบออกมาดูเช่นกันเมื่อเห็นว่ามีเด็กชายขี่ม้าวิเศษลอยอยู่กลางอากาศซ้ำเด็กคนนั้นยังมีท่วงท่าลักษณะสง่างามน่าเกรงขามพระยาตะบองทยุงจึงขว้างตะบองวิเศษของตนออกไปหมายจะทำร้ายเขาเสียแต่ไม้ตะบองนั้นกลับพุ่งปลิวหายลับไปไกลโดยไม่สามารถทำอันตรายเด็กชายบนหลังม้าได้เลยเมื่อเห็นอย่างนั้นพระยาตะบองทยุงก็หวาดกลัวเป็นอย่างมากรีบก้มลงถวายความเคารพต่อเด็กชายแล้วยกราชบัลลังก์ให้ก่อนจะกราบทูลลาไปขอตามหาตะบองวิเศษของตนที่ตกไปไกลถึงอีกฝั่งของแม่น้ำใหญ่เด็กชายไม่ได้คิดจะติดตามหรือเข็นฆ่าพระยาตะบองทยุงในโทษฐานที่เขาเคยฆ่าคนมาหลายคนแต่เด็กชายเลือกที่จะให้อภัยจากนั้นก็ขึ้นครองเมืองนี้ต่อจากพระยาตะบองทยุงประชาชนต่างพากันแซ่ซ้องสรรเสริญถึงความดีงามของกษัตริย์องค์ใหม่ที่สามารถขับไล่พระยาตะบองทยุงกษัตริย์คนเก่าที่เคยเป็นคนดีแต่กลับกลายเป็นคนโหดร้ายจนฆ่าคนไปเสียมากมายฝ่ายพระยาตะบองทยุงนั้นก็ออกตามหาตะบองของตนไปถึงเมืองไกลทว่าสุดท้ายเขาก็โดนฆ่าตายในที่สุด